ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสันติรีวิวนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับวงจรแอมบลูทูธเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับพอดีมีคนสอบถามมานะครับวิธีการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับเป็นตูดชาร์จไมโคร USB นะครับเป็นแบบรุ่นเก่านะครับไม่ใช่ Type C นะครับก็เดี๋ยวมีวิธีเปลี่ยนอย่างนี้นะครับอันดับแรกเราก็ต้องมีอะไรนะครับนะนี่มีอะไรนะครับเพราะขาไอซีเนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนนะครับนะข้อระวังในการเป่าใช้ลมร้อนเป่าออกนะครับตูดชาร์จตัวนี้นะเป็นการทดลองทำให้ดูนะครับในการถอดเปลี่ยนนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็ถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะครับไปรับชมกันเลยโอเคครับหลังจากที่เราจะเริ่มในการถอดเปลี่ยนตูดชาร์จไมโคร USB นะครับนะวงจรนะมันยังมีสายเสียบต่ออยู่นะครับเราก็แนะนำให้ดึงออกก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องใช้อุณหภูมิที่สูงนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยขาจับก็ต้องจับยึดให้แน่นนะครับการที่จะถอดเปลี่ยนวงจรได้เนี่ยเราก็ต้องดูด้านหลังของตัวตูดชาร์จนะครับว่ามีอุปกรณ์สำคัญอยู่หรือเปล่านะครับบางรุ่นเนี่ย IC ตรงนี้มันจะมาอยู่ใกล้ๆกับตูดชาร์จก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองเปลี่ยนเลยนะครับข้อสังเกตนะครับสำหรับวงจรตัวนี้นะครับที่ผมเห็นอยู่ก็คือวงจรตัวนี้มันจะมีซ็อกเก็ตนะครับนะของไฟ LED นะครับถ้าบางตัวก็จะสำคัญครับถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดการละลายนะครับนะจำเป็นจะต้องมีแผ่นอลูมิเนียมนะครับนี่ก็คือเป็นอลูมิเนียมติดถังทั่วไปนะครับนะเราก็แปะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดขนาดฉีกขนาดให้พอดีนะครับแล้วเราก็กันแปะไว้ตรงซ็อกเก็ตนะครับแบบนี้นะครับคุมเอาไว้นะครับแบบนี้เพราะว่ามันจะเกิดความร้อนสูงนะครับเราจำเป็นจะต้องคุมซ็อกเก็ตไว้นะครับเพราะบางทีถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็จะเป็นซ็อกเก็ตหน้าจอนะครับนะเดี๋ยวผมจะขอเลื่อนมาตรงกลางหน่อยโอเคหลังจากที่เราได้แปะกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทาฟักนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนต้องตัวสำคัญนะครับที่ทำให้ตะกั่วละลายแล้วก็ตัวเชื่อมความร้อนได้ดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองทาประมาณนี้ข้างบนก็ได้นะครับเพราะว่าตามปกติแล้วมันก็จะละลายลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งอุณหภูมิที่เครื่องเป่าลมร้อนกันนะครับมาดูโอเคครับเรามาดูตรงเครื่องเป่าลมร้อนกันนะครับหลังจากเปิดสวิตช์นะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมินะครับส่วนตรงนี้ก็คือแรงดันลมแล้วก็ความร้อนตรงนี้นะครับความร้อนเราจะตั้งอยู่ประมาณสัก380นะครับแล้วก็ลมก็ของผมจะปรับต่ำสุดนะครับเพราะว่าวงจรของเราใช้แค่ตูดชาร์จนะครับแค่เป่าแค่ตูดชาร์จเราก็ใช้ความร้อนไม่ต้องมากนะครับถ้าใช้ความร้อนมากเกินไปก็อาจจะทำให้วงจรแผงวงจรพองนะครับแล้วก็ทำให้วงจรเสียหายได้เราจำเป็นจะต้องดูควบคุมอุณหภูมิให้ดีนะครับแล้วเราก็ดูตรงปลายหัวแรงนะครับว่าทำงานแบบตรงตามตัวเลขที่เราตั้งไว้หรือเปล่าโอเคครับหลังจากที่เราตั้งอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูตรงตูดชาร์จนะครับเราเป่าฟักให้มันละลายลงไปนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับมันเริ่มละลายลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปรับอุณหภูมิให้ตัดแรงดันลมให้ต่ำลงนะครับวิธีการเป่าก็คือให้เราวนนะครับวนรอบๆตูดชาร์จนะครับให้เราวนรอบๆตูดชาร์จแล้วก็ให้สังเกตตรงน้ำตะกั่วตรงขอบขานะครับว่าถ้าเกิดมีการละลายเราก็เตรียมการยกนะครับเราลองสะกิดดูก่อนก็ได้นะครับหรือไม่เราก็ดันขาค้างไว้นะครับนี่นะครับผมก็จะพยายามเป่าเราต้องพยายามเป่าให้ละลายให้ละลายจริงๆนะครับบางคนเป่าไม่ละลายจริงๆมันจะดึงลายปริ้นออกมานะครับก็จะงานเข้าได้นะครับ
นะแล้วมันจะมีขา5ขาอยู่ด้านหลังตรงรูชาร์จนะครับ เราก็ควรที่จะเป่าให้ทั่วนะครับโอเคนี่ก็ออกละประมาณนี้หลังจากที่เราเป่าออกเสร็จปุ๊บเราก็ถือค้างไว้ก่อนนะครับนะถือเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันร้อนนะครับบางคนก็จะมีที่วางนะครับโอเคครับหลังจากที่เราเป่าตูดชาร์จออกแล้วนะครับเรามาดูเคล็ดลับนะครับนะต้องใช้คำว่าการอธิบายนะครับบางคนก็อาจจะดูแล้วเหมือนจะว่าเอาออกง่ายจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับให้เรามาดูตรงจุดนี้ครับดูตามปลายหัวแรงนะครับนะมันจะมีจุดยึดนะตรงนี้นะครับมี4จุดนะครับเห็นไหมครับ1 2 3 4นะครับนะตอนที่เราเป่าลมเนี่ยเราจะเน้นนะซ้ายขวาวนๆนะครับแล้วเราก็อ้อมไปข้างหลังนะครับเพื่อที่จะนะทำให้น้ำตะกั่วด้านหลังเนี่ยละลายนะครับบางคนก็เป่าเน้นซ้ายกับขวานะครับบางทีพอกระชากขาออกนะครับแต่ว่าลายปิ้นห้าลายตรงด้านหลังเนี้ยมันยังน้ำตะกั่วยังละลายไม่ออกดีนะครับก็จะฉีกปิ้นขึ้นมานะครับก็งานเข้านะครับอาจจะต้องไล่ลายวงจรใหม่นะครับตรงขาอุปกรณ์นะครับที่ผมจะอธิบายตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแต่ผมขอเป่าลมร้อนให้มันชัดให้มันละลายชัดๆหน่อยนะครับแล้วพอน้ำฟักมันเย็นตัวลงมันก็จะมองดูไม่ค่อยชัดนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราขาริมนี้นะครับนี่ขาริมนี้นะเป็นขาขั้วบวกนะครับนะส่วนขาด้านขวามือด้านนี้นะครับนี่นะครับขั้วลบนะครับตรงนี้คือขั้วลบสังเกตง่ายๆนะครับขั้วลบก็คือเป็นขั้วที่นะเป็นขั้วที่ติดกับนั้นตัวบอดี้ของตูดชาร์จนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่เห็นไหมมันจะเป็นเนื้อลายปิ้นเดียวกันนะครับสังเกตไหมมันจะถึงกันนะครับนี่ก็คือขั้วลบนะครับส่วนขั้วบวกนะครับมันจะต้องอันนี้คือเขาฝังลงปิ้นนะครับไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็เขาก็จะทำรูไว้นะครับทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือขั้วบวกนะครับส่วนถ้าเป็นมือถือทั่วๆไปนะครับนะขั้วพวกตรงนี้เขาก็จะเป็นพวก USB นะครับกับ OTG นะครับโอเคต่อมาเราจะต้องแกะออกให้ดูก่อนนะครับว่าซ็อกเก็ตไม่เป็นไรเห็นไหมนี่นะครับให้ดูนะครับว่าซ็อกเก็ตไม่เป็นไรนะครับเราเอาฟอยล์กันไว้นะครับอลูมิเนียมนะครับขั้นต่อมาเราก็จะมาใช้หัวแรงนะครับอันนี้เราต้องมีหัวแรงและเครื่องเป่าลมร้อนนะครับโอเคครับหลังจากที่เรารอให้หัวแรงร้อนนะครับนะเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับโดยการละเลงตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมจะขอเอียงนะครับนิดนึงปรับให้มาเป็นมุมนี้นะครับเพื่อที่จะให้ต่อการสะดวกนะครับในการบักกีนะครับในการละเลงเนี่ยเราจะต้องทำให้ตะกั่วพื้นให้เรียบนะครับพื้นของแผ่นปิ้นที่เราจะวางขาลงไปใหม่เนี่ยให้เรียบนะครับนี่ประมาณนี้สังเกตไหมครับว่ามันจะเรียบส่วนตรงได้ปิ้นตรงนี้ถ้าบางคนที่ไม่มีน้ำตะกั่วนะครับเราก็จะต้องใช้ตะกั่วแบบเส้นบางๆนะครับในการบักกีนะครับใช้ตะกั่วแบบนี้นะครับบักกีลงไปนะครับเขาเรียกว่าเติมน้ำตะกั่วนะครับนี่ครับเราก็เติมเข้าไปอย่างนี้นะครับแบบนี้เพื่อที่จะให้ขาทองแดงนะครับมีน้ำตะกั่วนะครับเวลาเราวางซ็อกเก็ตลงไปเนี่ยมันจะต้องมีน้ำตะกั่วในระดับหนึ่งให้เชื่อมกับขานะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตละเลงแบบนี้นะครับโอเคแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับก็ส่วนใหญ่ที่
ผมจะแนะนำก็คือมันจะมีคราบสกปรกนะครับ เราก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดนะครับเช็ดเอาก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูความเรียบร้อยนะครับต้องดูนะครับสำคัญมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะดูนี่เพิ่มน้ำตะกั่วลงไปแล้วนะครับแบบนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือผมอยากจะให้ดูก็คือขานะครับนี่จะต้องไม่ชนกันนะครับนะจะต้องไม่วิ่งเข้าหากันนะครับน้ำตะกั่วจะต้องไม่วิ่งเข้าหากันนะครับต่อมาเราก็จะเริ่มทำการวางขาลงไปนะครับแต่ก่อนจะวางลงไปนี่ผมหยิบของเก่ามาให้ดูนะครับว่าของเก่ามันประมาณนี้นะครับข้างในมันโดนความร้อนไปแล้วนะครับก็จะเกิดการละลายนะครับพลาสติกพวกนี้มันก็จะทนความร้อนได้สูงกว่าปกตินะครับแต่ว่ามันก็จะมีความกรอบนะครับบางช่างบางคนหรือลูกค้าบางคนเขาก็จะถอดจากตัวเก่ามาใส่นะครับมันก็จะไม่ค่อยทนนะครับสังเกตได้ว่าลิ้นข้างในนี้มันจะแตกนะครับเนี่ยลิ้นในรูชาร์จเนี่ยมันจะแตกนะครับนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้เครื่องช็อตหรือเสียบสายลงไปแล้วช็อตแล้วหัวพังได้นะครับเราก็มาดูของใหม่อันนี้คือของใหม่นะครับนะของใหม่สังเกตว่ามันไม่โดนความร้อนมันก็จะไม่ละลายนะครับนะช่างบางคนก็จะมีเทคนิคต่างกันนะครับนะบางคนก็จะวางลงไปแล้วก็วางให้พอดีนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าวอร์มให้ขาของตูดชาร์จกับตะกั่วละลายติดกันนะครับแต่วิธีการนี้มันก็จะมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับผลดีก็คือง่ายครับก็คือเป่าใช้ความร้อนแล้วก็ตะกั่วทุกในจุดนี้ก็คือก็จะละลายลงไปนะครับเพราะว่าส่วนผลเสียนะครับผลเสียก็คือเราต้องระมัดระวังในการใช้ความร้อนให้ดีนะครับไม่งั้นก็จะทำให้ตูดชาร์จลิ้นด้านในนะครับละลายได้นะครับนะแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะขอเริ่มเป่าเลยนะครับในการวางเพราะว่าผมมีเครื่องเป่าลมร้อนควบคุมอุณหภูมิได้นะครับเราก็จะตั้งความร้อนต่ำลงมาหน่อยให้เหลือประมาณสัก350นะครับโอเคครับหลังจากที่เราตั้งอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาตูดชาร์จตัวนี้นะครับไปจุ่มฟักนะครับตอนนี้ผมก็ทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วางในตำแหน่งที่เราจะวางลงปิ้นให้พอดีนะครับเล็งกะให้ขา5ขานะครับให้พอดีกันกับปิ้นนะครับโอเคต่อมาผมก็จะเริ่มเป่าละอันนี้เราก็ต้องตั้งความร้อนนะครับให้ต่ำกว่าเดิมนะครับให้ระมัดระวังกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันจะมีผลเสียกับตัวตูดชาร์จได้นะครับนะเราก็ค่อยๆวอร์มเป่าไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆนะครับจริงๆซ็อกเก็ตเนี้ยเราเอาฟอยล์กันไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูแล้วไม่เป็นไรครับเราค่อยๆไอ้นี่ไปได้นะครับโอเคครับหลังจากเราได้ใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่านะครับเราก็พยายามดูให้ขามันพอดีกับตรงลายปิ้นนะครับนี่นะครับก็จากเท่าที่ดูเห็นไหมมันเป๊ะเลยเหมือนกับเขาเรียกว่าเบ็ดเสร็จแล้วล่ะอะไรอย่างนี้แต่จริงๆยังนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่ามันยังไม่จบยังไงนะครับนี่แบบนี้เห็นไหมเห็นอะไรไหมอยากให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนี่นะครับขาตรงนี้นะครับเห็นไหมมันยังไม่ได้บักกีนะครับขาตรงนี้มันยังเหมือนกับว่ายังไม่มีน้ำตะกั่วในการเกาะนะครับเห็นไหมเนี่ยแหละจุดตรงนี้แหละเล็กๆน้อยๆถ้าบางคนที่ช่างบางคนที่หละหลวมนะครับหรือบางคนที่ไม่มีความรู้นะครับในการเป็นช่างหรือประสบการณ์นะครับก็จะคิ
คิดว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เครื่องเป่าลมร้อนเป่าลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่จริงๆแล้วขาตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับมันยังไม่มีน้ำตะกั่วเกาะนะครับนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะมันยังขยับได้อยู่เลยเห็นปะเพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นต้องใช้หัวแหลงในการช่วยบักกีลงไปนะครับแต่ก่อนจะบักกีนะครับสิ่งสำคัญในการที่เราจะต้องใช้ปักแต้มลงไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องอาศัยตะกั่วที่เราเคยพอกไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับในการทำให้ขาของตูดชาร์จเชื่อมติดกันนะครับโอเคแล้วเราก็จะต้องใช้หัวแรงนะครับหัวแรงนี่ก็ต้องตั้งอุณหภูมิให้สูงหน่อยนะครับเพราะว่าสักประมาณ380 ถึง 400 องศานะครับเพราะว่ามันจะจำเป็นจะต้องให้ตะกั่วที่ปิ้นละลายนะครับแล้วเราก็บักกีไปทีละขานะครับบักกีแช่นะครับแล้วก็กดลงไปอาจจะมองไม่ชัดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนใกล้ๆจะเสร็จอีกทีนึงแล้วกันบักกีแช่ลงไปก่อนผมจะบักกีแช่ลงไปนะครับให้น้ำตะกั่วมาเกาะเพราะว่าบางช่างบางคนเนี่ยถ้าฝีมือดีๆเขาก็เป่าแล้วก็เกาะเลยนะครับไม่ต้องมาแช่แบบนี้นะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับทุกช่างทุกคนนะครับจะต้องมาย้ำตรงนี้ทุกคนนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะเน้นจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญยกเว้นเขาจะวางยานะครับ ผมก็พูดไปโอเคเดี๋ยวเราลองซูมดูใหม่โอเคเห็นไหมนี่มีสีน้ำตะกั่วติดละเรียบร้อยก็เท่ากับว่าตอนนี้ตรงขาตรงนี้นะครับได้เชื่อมตะกั่วติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอาจจะมีน้ำฟักน้ำอะไรเราก็ล้างให้ดีนะครับโอเคต่อมาเราก็จำเป็นจะต้องเสียบที่ชาร์จนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับเราก็มาลองเสียบสายชาร์จนะครับสังเกตแล้วจะมีจุดแดงนะครับเห็นไหมเป็นไฟสีแดงนะครับในการชาร์จนะครับแล้วเราก็พลิกมาดูด้านที่เราเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะต้องเอาน้ำยาโซเวนในการล้างนะครับอันนี้ผมก็ลองคร่าวๆดูก่อนนะครับบอกเกี่ยวกับรายละเอียดในการซ่อมตูดชาร์จนะครับในการเปลี่ยนตูดชาร์จคงจะละเอียดในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพราะคลิปตัวนี้นะครับผมใช้เวลาในการตั้งกล้องอัดนะครับนานมากนะครับก็ขอบคุณมากครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายก็ถือว่าชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ